อ้ยงับเอ้ยเอ้ยงับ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 เอ้ยสู้ฮะสู้ฮะโอ้ยเจ็บสู้ฮะสู้ฮะมันสู้ฮะจับทุ่มซะเดี๋ยวจะเอาใหม่เมื่อกี้เฟลจับทุ่มซะโอ๊ยตีนงับทำไมตามสายตาอย่างนั้นถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะบาย